ทะเลทรายซาฮาราทะเลทรายที่ใหญ่ที่สุดในโลกครอบคลุมพื้นที่ประมาณ 9.2 ล้านตารางกิโลเมตรทอดตัวผ่านหลายประเทศทางตอนเหนือของทวีปแอฟริกาเช่นอัลจีเรียอียิปต์มาลีและซูดานแม้จะมีสภาพอากาศที่รุนแรงแต่ทะเลทรายซาฮาราก็มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์มาช้านานมีบทบาทสำคัญต่ออารยธรรมโบราณตั้งแต่เส้นทางคาราวานที่ข้ามผ่านพื้นที่อันกว้างใหญ่ไปจนถึงเครือข่ายการค้าที่เชื่อมโยงกับดินแดนอันห่างไกลคลิปนี้อับดุลเฮทูบขอนำเสนอเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นเกี่ยวกับทะเลทรายซาฮาราที่ไม่เพียงแต่เป็นทะเลทรายขนาดใหญ่แต่ยังมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมที่รอให้เราค้นพบ1. ปริศนาเมืองที่สาบสูญจากการสำรวจทางอากาศและการใช้เทคโนโลยีภาพถ่ายดาวเทียมในทะเลทรายซาฮาราบริเวณตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไนเจอร์นักโบราณคดีค้นพบซากเมืองโบราณลึกลับนามว่าคาซาที่ประกอบไปด้วยอาคารที่ล้อมรอบด้วยกำแพงและหอคอยที่สร้างขึ้นจากดินเหนียวโดยช่างฝีมือนิรนามนอกจากนี้ยังพบทางเดินลึกลับและบ่อน้ำซึ่งแสดงถึงความเจริญรุ่งเรืองในอดีตอย่างไรก็ตามข้อมูลสำคัญของเมืองโบราณนี้ยังคงเป็นปริศนาไม่มีการขุดค้นทางโบราณคดีหรือการกำหนดอายุทางวิทยาศาสตร์ทำให้มีช่องว่างของข้อมูลที่ยังคงไม่ชัดเจนเช่นเหตุใดจึงสร้างเมืองนี้ขึ้นในดินแดนที่แห้งแล้งและรกร้างว่างเปล่าและสาเหตุที่เมืองถูกทิ้งร้างก็ยังคงเป็นความลับที่ยังไม่มีใครอธิบายได้แม้แต่ผู้อาวุโสที่อาศัยอยู่ในภูมิภาคนี้ก็ไม่สามารถระบุได้ว่าประวัติศาสตร์ที่ถูกต้องของเมืองคาซามีที่มาที่ไปอย่างไร2. ปริศนาเนินทรายขนาดใหญ่ที่ก่อตัวในเวลาอันสั้นใจกลางทะเลทรายซาฮาราประเทศโมร็อกโกมีเนินทรายที่มีชื่อเสียงและน่าทึ่งเรียกว่าลาลันเลียซึ่งเป็นหนึ่งในเนินทรายดาวหรือสตาร์ดูนที่สูงที่สุดในโลกด้วยความสูงประมาณ100เมตรกว้าง700เมตรซึ่งไม่ได้มีเพียงแค่ความสวยงามแต่ยังเต็มไปด้วยเรื่องราวทางธรณีวิทยาที่น่าสนใจลาลันเลียก่อตัวขึ้นในช่วงเวลาประมาณ900ปีซึ่งถือว่าเป็นอายุที่สั้นมากสำหรับการสร้างเนินทรายขนาดใหญ่เช่นนี้และเมื่อเทียบกับเนินทรายอื่นๆที่มักใช้เวลานับพันปีนักวิจัยได้ใช้เทคนิคการกำหนดอายุด้วยการเปล่งแสงหรือ luminescent dating เพื่อระบุว่าเม็ดทรายเหล่านี้ถูกฝังอยู่ใต้ดินนานแค่ไหนโดยการวัดว่ามันสัมผัสแสงแดดโดยตรงครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ทำให้พบว่าหลังก่อตัวขึ้นมาเป็นเนินทรายในระยะแรกลาลันเลียก็หยุดขยายตัวไปนานถึง 8,000 ปีจากนั้นจึงกลับมาขยายตัวอย่างรวดเร็วอีกครั้งสิ่งเหล่านี้บ่งชี้ถึงสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปทำให้ทรายไม่สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างปกติการศึกษายังเปิดเผยว่าลาลันเลียเป็นหนึ่งในเนินทรายที่มีชีวิตชีวาที่สุดในโลกเนื่องจากมีการเคลื่อนที่ไปทางตะวันตกในอัตราประมาณ50เซนติเมตรต่อปีซึ่งเกิดจากการเปลี่ยนแปลงทิศทางของลมที่พัดเข้ามาอย่างต่อเนื่องลมที่พัดขึ้นไปบนยอดเนินทรายจะถูกบีบให้เคลื่อนที่เร็วขึ้นทำให้สามารถพาทรายเคลื่อนที่ไปด้วยกันได้ง่ายขึ้น 3. ปริศนาป่าไม้เขียวขจีเมื่อ 8,000 ปีก่อนสันนิษฐานว่าในอดีตทะเลทรายซาฮาราเคยเป็นดินแดนที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวาและความเขียวขจีเมื่อราว 8,000 ปีก่อนและเคยมีมนุษย์อาศัยอยู่ที่นี่แต่เกิดการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศฝนไม่ตกเหมือนที่เคยเป็นมาทำให้พื้นที่ค่อยๆแห้งแล้งขึ้นเรื่อยๆจนกลายเป็นทะเลทรายที่ร้อนระอุในที่สุดงานวิจัยเผยว่าช่วงเวลาสุดท้ายที่ทะเลทรายซาฮาราเคยเป็นป่าไม้เขียวขจีนั้นเกิดเมื่อประมาณ 5,000 ถึง 15,000 ปีที่แล้วและพื้นที่นี้มีการเปลี่ยนแปลงจากความแห้งแล้งไปสู่ความชื้นในทุกๆ 21,000 ปีซึ่งเป็นวัฏจักรที่เกิดจากการเอียงของแกนโลกซึ่งส่งผลให้ฤดูกาลและปริมาณพลังงานที่ได้รับจากดวงอาทิตย์เปลี่ยนแปลงไปลองจินตนาการดูว่าในอดีตทะเลทรายซาฮาราเคยเต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่ลำธารและสัตว์ป่าเมื่อเวลาผ่านไปมันกลับกลายเป็นทะเลทรายแต่ธรรมชาติไม่เคยหยุดนิ่งเพราะทุกๆ 21,000 ปีทะเลทรายจะมีโอกาสกลับมาเป็นเช่นนั้นอีกครั้งทำให้เห็นว่าโลกนี้ไม่เคยหยุดเปลี่ยนแปลงทุกอย่างรอบตัวเรามีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา 4. ทะเลสาบขนาดใหญ่ยุคก่อนประวัติศาสตร์จากการศึกษาซากฟอสซิลในทะเลทรายซาฮาราบ่งชี้ว่าที่แห่งนี้เริ่มแห้งแล้งเมื่อ 7,400 ปีที่ผ่านมาเนื่องจากจำนวนฟอสซิลของปลาเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญโดยเฉพาะฟอสซิลของปลาสายพันธุ์ที่ทนทานต่อความแห้งแล้ง
ที่น่าประหลาดใจก็คือในช่วงเวลาดังกล่าวกระดูกของสัตว์จำนวนมากที่พบในทะเลทรายซาฮารา 90% เป็นปลาการค้นพบนี้แสดงให้เห็นว่าในอดีตทะเลทรายซาฮาราเคยเป็นทะเลสาบขนาดใหญ่อันเป็นที่อยู่ของปลาหลากหลายสายพันธุ์โดยจากภาพถ่ายดาวเทียมเผยให้เห็นแนวชายฝั่งในอดีตของทะเลโบราณใหญ่กว่าทะเลแคสเปียนซึ่งเป็นทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดในโลกในปัจจุบันมีพื้นที่กว้าง 400,000 ตารางกิโลเมตรกินพื้นที่ทั่วทะเลทรายซาฮาราทางตอนเหนือทวีปแอฟริกาก่อนที่ปริมาณน้ำจะหดตัวลงอย่างรวดเร็วปัจจุบันทะเลสาบดังกล่าวก็ยังคงอยู่แต่มีขนาดเล็กลงอย่างมากรู้จักกันในชื่อทะเลสาบชาติแค่เพียงเวลาไม่กี่ร้อยปีขนาดของมันก็ลดลงเหลือเพียง350 ตารางกิโลเมตรและมีผู้ใช้งานราว40 ล้านคนซึ่งหมายความว่าน้ำจืดอาจถูกใช้อย่างรวดเร็วทำให้ทะเลสาบหดตัวเพิ่มขึ้นรวมถึงปัญหาภัยแล้งและในที่สุดส่งผลต่อการแปรสภาพไปสู่การเป็นทะเลทราย 5. ปริศนาดวงตาแห่งซาฮาราดวงตาแห่งทะเลทรายซาฮาราหรือที่รู้จักกันในชื่อดวงตาแห่งแอฟริกาเป็นหนึ่งในความมหัศจรรย์ทางธรณีวิทยาที่ตั้งอยู่ในทะเลทรายซาฮาราประเทศมอริเตเนียเป็นลักษณะของโดมหินขนาดใหญ่ที่มีวงแหวนซ้อนกันเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 40-50 กิโลเมตรซึ่งสามารถมองเห็นได้จากอวกาศเหมือนกับแอมโมไนต์สัตว์ทะเลโบราณขนาดใหญ่อยู่กลางทะเลทรายในตอนแรกนักธรณีวิทยาเชื่อว่าโครงสร้างนี้เกิดจากการกระแทกของอุกกาบาตแต่การศึกษาที่ลึกซึ้งกว่านั้นกลับเผยให้เห็นว่าดวงตานี้เกิดจากการยกตัวของเปลือกโลกเมื่อราว 66-145 ล้านปีที่แล้วและผ่านการกัดเซาะด้วยลมและน้ำมาตลอดหลายล้านปีแม้จะยังไม่แน่ชัดว่าสิ่งที่ทำให้ดวงตาของทะเลทรายซาฮารามีลักษณะกลมได้อย่างชัดเจนคืออะไรแต่ข้อมูลจากสถาบันดาราศาสตร์และดาวเคราะห์ชี้ให้เห็นว่าการกัดเซาะได้เผยให้เห็นหินอัคนี4ประเภทซึ่งมีอายุน้อยกว่าบริเวณใจกลางของวงกลมแสดงว่ามีการพุ่งขึ้นของหินหลอมเหลวที่รอยแยกแล้วเย็นตัวลงนอกจากนี้ดวงตาแห่งทะเลทรายซาฮารายังถูกอ้างว่ามีความเกี่ยวข้องกับตำนานเมืองแอตแลนติสแต่ด้วยข้อมูลทางธรณีวิทยาที่มีความมากเพียงพอทำให้ตำนานดังกล่าวถูกลบล้างไปในที่สุด 6. เมืองโบราณแห่งความยิ่งใหญ่ของโรมันในศตวรรษที่ 19 นักโบราณคดีได้เริ่มสำรวจซากปรักหักพังของเมืองโรมันที่ชื่อว่าทิมกาดในทะเลทรายของประเทศแอลจีเรียเมืองนี้เคยเป็นฐานทัพของทหารโรมันในแอฟริกาเหนือที่เจริญรุ่งเรืองเมื่อเกือบ 2,000 ปีที่แล้วแต่กลับเลือนหายไปใต้ทะเลทรายจนกระทั่งนักสำรวจชาวสกอตแลนด์ได้ออกตามหามันในอีกหลายร้อยปีต่อมาเมืองทิมกาดก่อตั้งขึ้นในปีค.ศ. 100โดยจักรพรรดิทราจันภายในเมืองมีโครงสร้างที่น่าสนใจเหมือนกับเมืองของจักรวรรดิโรมันอื่นๆเช่นประตูชัยสนามกีฬาและอาคารสาธารณะต่างๆที่แสดงให้เห็นถึงความเจริญรุ่งเรืองของอารยธรรมโรมันมีการออกแบบผังเมืองอย่างเป็นระเบียบและมีผลงานศิลปะที่มีความงดงามนักประวัติศาสตร์เชื่อว่ามีประชากรถึง 15,000 คนเคยอาศัยอยู่ในเมืองนี้อาคารต่างๆในทิมกาดสร้างขึ้นด้วยหินทั้งหมดและมีการบูรณะอยู่บ่อยครั้งมีถนนปูด้วยแผ่นหินขนาดใหญ่โรงละครวัดและห้องอาบน้ำถึง14แห่งซึ่งแสดงให้เห็นถึงความใส่ใจในความสะดวกสบายของประชาชนโดยเฉพาะทหารผ่านศึกแต่ความยิ่งใหญ่ของเมืองกลับถูกทำลายลงโดยการรุกรานของชาวแวนดอลในปี 430และแม้จะได้รับการฟื้นฟูเมืองขึ้นมาอีกครั้งแต่ก็ถูกทำลายลงจากการรุกรานของชาวอาหรับในศตวรรษที่ 8 ในที่สุดทิมกาดได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกของยูเนสโกในปี 1982 และถือเป็นตัวอย่างที่ยอดเยี่ยมของการวางผังเมืองแบบโรมันที่ยังคงมีร่องรอยของรถม้าและความคึกคักของอาณานิคมโรมันท่ามกลางทะเลทรายซาฮารา 7. แหล่งน้ำฟอสซิลใต้ดินที่ใหญ่ที่สุดในโลกในส่วนตะวันออกสุดของทะเลทรายซาฮารามีแหล่งสะสมเก็บน้ำที่มีอายุถึง 10,000 ล้านปีเรียกกันว่าน้ำจากฟอสซิลนั่นคือระบบชั้นหินอุ้มน้ำหินทรายนูเบียนแหล่งน้ำใต้ดินที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกนี้อยู่ใต้พื้นดินกินพื้นที่ข้ามพรมแดนของ4ประเทศในแอฟริกาเหนือได้แก่อียิปต์ลิเบียชาดและซูดานถือเป็นหนึ่งในระบบน้ำใต้ดินเก่าแก่ที่ใหญ่ที่สุดในโลกครอบคลุมพื้นที่ประมาณ 2.6 ล้านตารางกิโลเมตรและมีน้ำใต้ดินประมาณ 150,000 ลูกบาศก์กิโลเมตรตั้งแต่ปี 2001 นักวิจัยได้เจาะและศึกษาแหล่งน้ำใต้ดินนี้เพื่อวิเคราะห์สภาพของน้ำ
ผลการวิเคราะห์ชี้ว่าน้ำใต้ดินส่วนใหญ่มีต้นกำเนิดจากน้ำฝนที่ตกลงมาในอดีตซึ่งบางส่วนอาจมีอายุถึง 10,000 ปีหรือมากกว่านั้นในยุคที่ทะเลทรายซาฮารายังคงความเขียวขจีน้ำจากที่นี่จึงมีแร่ธาตุต่างๆเช่นคลอไรด์โซเดียมและซัลเฟตในระดับที่สูงซึ่งเกิดจากการชะล้างของดินและสะสมอยู่ในระบบนี้มานานหลายพันปีน้ำใต้ดินในระบบนี้มีระดับความเค็มแตกต่างกันไปบางแห่งอาจมีความเค็มสูงถึง 1,300 ppm ซึ่งหมายความว่ามีน้ำเค็มปนอยู่นอกจากนี้ยังพบปริมาณธาตุเรเดียมในระดับที่สูงซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อสุขภาพของผู้ที่ใช้น้ำจากแหล่งนี้ทำให้ต้องมีมาตรการในการจัดการคุณภาพน้ำอย่างรอบคอบเพื่อให้แน่ใจว่าทุกประเทศสามารถเข้าถึงน้ำได้อย่างปลอดภัยโดยเฉพาะในลิเบียที่มีโครงการจัดหาน้ำจืดที่ได้จากระบบชั้นหินอุ้มน้ำหินทรายนูเบียนไปยังพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศซึ่งถือได้ว่าเป็นระบบชลประทานน้ำจากชั้นหินฟอสซิลที่ใหญ่ที่สุดในโลก